ค่ะอันนี้ก็เป็นต้นลิ้นจี่อะค่ะก็สันนิษฐานว่าน่าจะอายุเท่ากับบ้านคือ134 ปีค่ะเพราะว่าถ้าสังเกตให้ดีอะค่ะตำแหน่งของต้นลิ้นจี่เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งเดียวกับแกนกลางบ้านก็คือถูกปลูกมาอย่างตั้งใจเหมือนเป็นทางออกบ้านทางไปจ่ายตลาดทางไปโรงเรียนเพราะนั้นมุมนี้ก็ต้องเป็นมุมที่ส่งเสริมค่ะวันนี้ก็ดีใจมากนะครับที่มีโอกาสได้มาบ้านดินนิวาสของพี่พงษ์นะครับซึ่งบ้านหลังนี้เองก็ได้รับรางวัลจากสมาคมสามมิตรสยามด้วยใช่เมื่อปี 2565 2 ปีที่แล้วค่ะอนุรักษ์สถาปัตยกรรมดีเด่นค่ะก็ตอนที่ส่งเข้าประกวดก็จะเป็นเฉพาะตัวบ้านหลังใหญ่นะคะแต่ถ้าที่แก๊ปเห็นตอนนี้เราก็จะเห็นโดยบริเวณโดยรอบทั้งหมดซึ่งรวมถึงตัวเรือหลังเล็กด้วยปัจจุบันนี้ก็เปิดเป็นที่พักตัวเรือหลังเล็กเราก็จะเป็นที่ทานอาหารเช้าริมคลองค่ะเมื่อกี้ตอนที่เราเปิดคลิปเนี่ยเราก็ยืนมองบรรยากาศอยู่ริมคลองนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นคลองบางกอกใหญ่ค่ะอยากให้พี่พงษ์เล่าประวัติของบ้านหลังนี้แบบสั้นๆครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่พี่พงษ์บอกก็คือ134 ปีแล้วนะครับแล้วก็เห็นว่าก็คือมีการเปลี่ยนมือมาแบบมีจากเจ้าของรุ่นเดิมด้วยใช่ไหมค่ะจริงๆไม่ได้เปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของแล้วค่ะเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของสกุลชูโตนะคะผู้ที่ก่อสร้างบ้านก็ถ้าตามศักดิ์ก็คือพญาอาหารบริลักษ์ชื่อจริงฉันคือผึ่งนะคะชูโตก็คือเป็นผู้ที่สร้างบ้านนี้แล้วก็หลังจากท่านเสียชีวิตก็ส่งต่อให้ลูกหลานนะคะจากพญาอาหารบริลักษ์ก็ส่งมาที่ลูกสาวจากลูกสาวก็เป็นหลานจากหลานก็ไปเหลนก็คือเป็นยังเป็นสมบัติของตระกูลชูโตอยู่4รุ่นเลยโดยที่คร่าวๆคือ3รุ่นแรกเนี่ยมีผู้ที่อยู่อาศัยถาวรในบ้านนะคะบ้านก็เลยได้รับการดูแลเหมือนบ้านมีการขัดถูมีการดูแลเพราะมีผู้อยู่อาศัยแต่ว่าช่วงรุ่นที่4เนี่ยไม่มีผู้อยู่อาศัยเป็นการถาวรก็คือเขาเข้ามาดูแลบ้านหรือเขาเข้ามาใช้งานเป็นครั้งคราวก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีการทรุดโทรมของบ้านเนี่ยค่อนข้างมากในยุคนี้แล้วหลังจากนั้นก็เราอยู่ข้างบ้านนะคะเขาก็เสนอขายเพราะว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์จากบ้านเราก็เลยสนใจแล้วก็มาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แสดงว่าในช่วงก่อนที่พี่ยุ้งจะมาเป็นเจ้าของก็คือตัวบ้านก็ค่อนข้างจะร้างนิดนึงคืออาจจะไม่ได้มีคนมาอยู่ประจำเลยใช่แล้วถ้าย้อนกลับไปวันแรกที่พี่ยุ้งเข้ามาดูไซต์ก่อนนะครับสภาพโดยรวมต่างๆทั้งส่วนของงานแลนด์สเคปหรือว่าตัวเรือนมันมีแบ่งเป็นกี่เรือนอะไรแบบนี้ครับค่ะตอนที่เข้ามาใหม่ๆก็คือค่อนข้างจะปิดทึบเนาะเพราะว่าจากรั้วริมรั้วที่เห็นนะก็จะเป็นสังกะสีลอนเล็กนะคะก็ปิดหมดแล้วตัวบ้านก็ไม่มีเนื่องจากไม่มีคนอยู่ก็จะปิดทึบที่ดินตัวนี้ก็ประมาณไร่นิดๆนะคะแบ่งออกเป็นพื้นที่อยู่อาศัย2ส่วนก็คือส่วนเรือนใหญ่ซึ่งเป็นงานที่ได้รับรางวัลตรงนี้พื้นที่ใช้สอยโดยรวมประมาณสัก500 ตารางเมตรนะคะถ้านับทั้งหมดแล้วก็มีส่วนเรือนเล็กซึ่งเป็นเรือนแม่บ้านสมัยก่อนแล้วเป็นบ้านเช่าอยู่50 ตารางเมตรนอกนั้นก็จะเป็นเหมือนอย่างที่เห็นเลยค่ะก็เป็นส่วนพื้นที่แลนด์สเคปทั้งหมดแต่ค่อนข้างจะปิดแบบว่าต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่มันจะแบ่งเป็นส่วนๆอย่างศาลพระภูมิที่เห็นอยู่ตรงด้านริมอ่ะเราก็ทำการเชิญนะคะแล้วก็ย้ายเพราะสมัยก่อนก็คืออยู่ตรงนี้เลยค่ะอยู่หน้าต้นลิ้นจี่คืออยู่กลางบ้านเพราะนั้นน่ะสิ่งที่เห็นมันก็ค่อนข้างจะไม่ได้เห็นเป็นภาพสวนใหญ่ๆก็มีศาลพระภูมิอยู่ตรงนี้มีกำแพงสังกะสีตรงด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ที่จะเห็นก็คือนิดเดียวตรงนี้ค่ะหลังจากที่ทำการบูรณะก็พยายามเชื่อมโยงตัวบ้านกับคลองแล้วก็เคลียร์พื้นที่ก็มีการย้ายศาลพระภูมิตรงนี้ออกไปมันก็เลยเกิดเป็นพื้นที่ว่างที่เห็นชัดเจนขึ้นเราก็เลยเห็นต้นไม้ใหญ่ที่มีอยู่เนี่ยมันถูกเน้นด้วยการออกแบบแลนด์สเคปจริงๆถือว่าแลนด์สเคปก็มีส่วนสำคัญเพราะพี่ฮุงก็พยายามทำให้เห็นว่าเป็นเชฟแบบ
ครึ่งวงกลมนะฮะใช่วงรีจริงๆตัวนี้เป็นวง ปรั รี บวงรีใช่ไหมฮะพยายามทำที่นั่งอะค่ะให้มันล้อมต้นลิ้นจี่แล้วก็ให้ต้นนี้เหมือนเป็นต้นประธานเด่นๆเลยใช่แล้วก็เปิดมุมมองเชื่อมโยงระหว่างบ้านกับคลองใช่ค่ะครับชวนพี่ฮุ้งเดินมาตรงนี้นะครับเรามาดูบ้านกันบ้างหลายๆคนจะได้เห็นภาพรวมของบ้านนะฮะซึ่งเป็นอาคารที่สวยมากๆนะครับแล้วก็ผมมีเกริ่นชื่อไปแล้วว่าชื่อบ้านว่าบ้านนินิวาสซึ่งก่อนอันนี้ก็คือมีไปหาข้อมูลแล้วก็คุยกับพี่ฮุ้งบอกว่าความหมายก็คือแปลว่าบ้านสีเขียวใช่ไหมใช่เพราะว่านินก็คือสีเขียวนะคะแล้วก็นิวาสก็แปลว่าบ้านก็คือเป็นจริงๆง่ายๆบ้านสีเขียวค่ะครับมันก็มีกลิ่นอายความเป็นโคโลเนียลนะครับอย่างถ้าเราดูลักษณะรูปแบบของการที่เป็นอาคารที่มีความซิมเมทรีหรืออย่างการที่มันมีส่วนของไม้ที่เป็นฉลุลายรวมไปถึงกระเบื้องก็ลักษณะเป็นเหมือนกับกระเบื้องว่าวใช่ไหมครับค่ะใช่ค่ะแต่จริงๆถ้าเกิดลงดีเทลมันสามารถระบุไปลึกเลยได้ไหมครับว่าเป็นช่วงของรัชกาลไหนหรือว่าต้นตอของบ้านหลังนี้ที่ผมศึกษาค่ะเราไม่ได้มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะว่าบ้านนี้มันถูกปลูกสร้างเมื่อไหร่แต่ด้วยองค์ประกอบของสถาปัตยกรรมเนี่ยสามารถจะสันนิษฐานได้ว่าเรือนนี้ถูกปลูกในสมัยรัชกาลที่5ถามว่าดูยังไงนะคะอันนี้เป็นเรือนไม้2ชั้นนะคะตั้งอยู่บนฐานก่ออิฐนะคะเตี้ย80 เซนซึ่งมีการเจาะช่องลมเพื่อระบายอากาศนะคะแล้วก็ลักษณะของการวางผังก็จะเป็นซ้ายขวาเท่ากันเป็นลักษณะของหกเหลี่ยมตัดซึ่งก็ค่อนข้างจะหาอาคารที่ซ้ายขวาเท่ากันเป็นแบบเนี้ยยากเหมือนกันเพราะว่าความนิยมในยุคนั้นอ่ะซ้ายขวาอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะเช่นด้านหนึ่งเป็นหกเหลี่ยมตัดด้านหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมด้านหนึ่งสูง3 ชั้นด้านหนึ่งสูง2 ชั้นแต่นี่คือเท่ากันเลยนะคะอันนี้คืออย่างแรกที่ดูอย่างที่2ก็คือเราจะเห็นเรื่องของการใช้ไม้ฉลุนะคะสถาปัตยกรรมแบบขนมปังขิงอ่ะที่เราเห็นกันเยอะๆเนี่ยเราจะพบกันในสมัยรัชกาลที่6ก็จะมีการใช้ไม้ฉลุลายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่านี้อันนี้เราจะเห็นแค่ส่วนทางเข้าแล้วก็เหนือช่องลมเหนือช่องหน้าต่างเพื่อใช้ในการระบายลมด้านบนเราก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะเรียบเนาะแล้วก็องค์ประกอบที่3ที่เราจะสันนิษฐานว่าเป็นสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่5คือระบบของประตูแล้วก็หน้าต่างถ้าจะเห็นจากด้านบนที่ปัจจุบันนี้เป็นห้องพระใช่ไหมคะก็จะเป็นระบบหน้าต่างทั้งช่วงเสาเลยมี3ช่วงนะคะซึ่งค่อนข้างจะเปิดได้โล่งทั้งหมดแล้วก็มันจะมีลูกเล่นในการเปิดและปิดหน้าต่างในรูปแบบต่างๆเช่นเปิดเป็นบานคู่หรือเปิดเป็นบานกระทุ้งหรือว่าเป็นแบบชัตเตอร์ค่ะขยับเป็นบานกระดกลิ้นกระดกเฉยๆลักษณะแบบนี้ค่ะเราเรียกว่า Venetian window นะคะซึ่งเป็นระบบที่ใช้กันเยอะในสถาปัตยกรรมช่วงยุครัชกาลที่5ค่ะอย่าง Venetian window ก็คือเมื่อกี้ผมมีคุยกับพี่ฮุงเพิ่มเติมก็คือมันเป็นระบบที่มาจากทางเวนิสหรือว่าทางอิตาลีใช่ไหมครับค่ะพี่ไม่ทราบนะคะว่าใครเป็นสถาปนิกที่ออกแบบบ้านหลังนี้แต่เนื่องจากอาคารร่วมสมัยที่มีลักษณะอย่างนี้ในรัชกาลที่5เนี่ยล้วนออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาเลียนนะคะง่ายๆส่วนหนึ่งที่เราดูคือดูจากสัดส่วนของอาคารฝ้าเพดานของทั้ง2ชั้นเนี่ยอยู่ที่3.20 เมตรความสูงของประตูอยู่ที่2.40 เมตรเท่ากันหมดทุกบานซึ่งมันเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับบ้านคนไทยโดยปกติทั่วไปก็จริงๆก็จะเห็นในหลากหลายเอลิเมนต์นะครับที่สามารถบ่งบอกความเป็นโคโลเนียลได้อย่างที่พี่ฮุงบอกไปทีนี้ถ้าเกิดถามต่อเนื่องมาถึงเรื่องของสีครับแต่ละยุคที่มีผู้อยู่อาศัยอ่ะพี่ว่าเขาน่าจะมีการทาสีเพื่อเหมือนกับว่าปรับปรุงให้บ้านมันใหม่ขึ้นในแต่ละยุคนั้นๆแล้วก็จากช่วงที่ทำการอนุรักษ์บ้านอ่ะตอนลอกสีผนังออกเนี่ยเราจะเจอชั้นสีอยู่หลายชั้นนะคะแต่ว่าสันนิษฐานว่าชั้นแรกที่มีการใช้สีเนี่ยจะเป็นสีย้อมไม้สีเขียวนะคะซึ่งเราพบหลักฐานในห้องด้านบนเป็นชั้นสีชั้นเดียวที่ปรากฏก็จะเป็นแรงบันดาลใจอะค่ะให้เลือกที่จะใช้สีเขียวเป็นสีหลักแต่ว่าจะใช้2สีเป็นเข้มกับอ่อนนะคะเพื่อให้มันคงความเป็นของเก่าแล้วก็ของใหม่ด้วยกันนะคะโดยที่สีเขียวเข้มพี่จะใช้เน้นในส่วนที่เป็นโครงสร้างหลักก็คือตามพวกเสาหรือกรอบหน้าต่างหรือเคล้าที่รับหน้าต่างส่วนสีอ่อนก็เป็นส่วนระหว่างซึ่งลักษณะสถาปัตยกรรมแบบนี้โดยส่วนใหญ่อะเราจะเห็นผนังเนี่ยอยู่ด้านนอกเสาเนาะแต่ว่าอันนี้แปลกอันนี้คือผนังน่ะไปอยู่ด้านหลังใช่ก็เลยใช้สีเขียวเข้มเพื่อเน้นความพิเศษตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีกก็ช่วยทำให้อาคารนี้มันดูสูงชะลูดขึ้นค่ะก็จะเห็นว่าพี่ฮุงเลือกทาสีเขียวเข้มบริเวณที่เป็นแนวเส้นตั้งหรือว่าพวกกรอบเฟรมต่างๆโครงสร้างใช่
ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ภายในตัวบ้านนะครับอยากให้พี่ฮุ้งพูดถึงเรื่องของทางเข้านิดนึงครับจริงๆเมื่อกี้พี่ฮุ้งมีบอกแล้วว่าตรงนี้เนี่ยจะถูกทรีตมาว่าเป็นเหมือนเมนทรานหรือว่าทางเข้าหลักเพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะมีการสัญจรทางเรือนะครับก็ขึ้นมาทางนี้โดยตรงเลยแต่ว่าจริงๆมันจะมีทางเข้าอื่นอีกที่พี่ฮุ้งมีการปรับเปลี่ยนหลังจากที่มีการปรับฟังก์ชันมีทางเข้ากี่ทางแล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับทางเข้าหน้าบ้านของเราก็จะสัมพันธ์กับถนนซึ่งมันก็เป็นการกลับหัวกับท้ายหมดเลยจากด้านคลองตัวเนี้ยเราก็ไปอยู่ที่ด้านถนนมันก็เป็นการกลับหน้าเป็นหลังแล้วก็ก่อนที่มันเป็นเจ้าของนะคะมันมีเรือนแม่บ้านซึ่งครัวเนี่ยก็อยู่ที่ด้านล่างของเรือนแม่บ้านอยู่ข้างบนครัวอยู่ข้างล่างนะคะก็จะอยู่ด้านนอกค่ะซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือที่เห็นตอนนี้นะคะแต่ว่าเนื่องจากบ้านของพ่อแม่พี่จะอยู่ทางด้านขวาเพราะนั้นเราจะสะดวกในการเข้ามาดูแลที่เนี่ยโดยการเดินเข้าออกผ่านทางนี้แล้วก็อาคารนี้ก็สร้างใหม่ก็จะเป็นเรือนเป็นเซอร์วิสก็จะมีห้องซักรีดแล้วก็ห้องครัวซึ่งถูกย้ายมาอยู่ทางนี้หมายความว่าตอนนี้มันกลับซ้ายเป็นขวากับหน้าเป็นหลังเพื่อให้อาคารนี้มันเหมาะสมกับการใช้งานใหม่มันก็เลยกลับหัวกับท้ายกันคือเป็นการปรับฟังก์ชันให้สอดคล้องกับบ้านของทางคุณแม่พี่ฮุ้งด้วยแล้วก็การใช้งานด้วยนะครับใช่ค่ะต้องบอกว่าทางเข้าหลักเนี่ยก็คือถ้าของเดิมเลยก็คือตรงที่เราเห็นด้านหลังตรงนี้ด้านคลองทางคลองมาโดยตรงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทางเข้าก็คือจากถนนซึ่งเป็นซอยเล็กๆนะครับพอเข้ามาเนี่ยก็จะมาเจอกับด้านหลังของตัวบ้านแต่พี่ฮุ้งก็จะทำทางที่เหมือนกับบังคับให้เขาเข้ามาเจอส่วนของคอร์ดอยู่ข้างในก่อนแล้วเราก็จะมาระเบิดให้เขาเห็นว่าบ้านนี้เป็นมีสวนพื้นที่สวนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีความสัมพันธ์กับทางน้ำซึ่งแขกบางท่านก็สนใจที่จะล่องเรือในฝั่งทนก็เราก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ค่ะเป็นในการเรือท่องเที่ยวครับแล้วก็มีอีกหนึ่งทางเข้าที่พี่ฮุ้งเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อก่อนก็คือเป็นลักษณะของ drop off ใช่ไหมครับใช่ก็รถก็สามารถจะมาจากทางด้านนี้แล้วก็สามารถจะวนแล้วมาเทียบส่งนะคะเจ้าของที่ทางด้านนี้เหมือนกันแต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากที่ดินมันเล็กลงทางที่เราจะเข้ามาเนี่ยไม่มีละไม่ปรากฏที่พี่ทราบคือไปค้นจากหลักฐานแผนที่โบราณนะคะก็เลยเห็นว่าแต่ก่อนมันมีเส้นทางที่รถจะเข้ามาเทียบรถได้ในลักษณะนี้แต่ตอนนี้ไม่มีเหลือแค่ส่วนพลัยของบ้านก็คือจะเห็นเป็นส่วนที่อยู่บริเวณด้านข้างบ้านนะครับเป็นจุดที่สามารถจะเอารถมาจอดเทียบได้แล้วก็เป็นบันไดขึ้นมา2ทางนะครับแล้วก็เข้าสู่ตัวบ้านได้เลยจริงๆหนึ่งในความสนุกของการที่เวลาเรามาดูบ้านเก่าอาจจะเป็นการที่เราเหมือนแทร็กหรือว่าแกะรอยดูใช่ไหมครับคล้ายๆนักสืบว่าฟังก์ชันเดิมเป็นยังไงแล้วเราจะสามารถปรับเปลี่ยนคงไว้เหมือนเดิมไหมหรือว่าจะปรับให้เข้ากับยุคสมัยหรือว่าฟังก์ชันที่เราต้องการการสืบประวัติของบ้านว่าบ้านแต่ก่อนเป็นอะไรมาก่อนมันมีขั้นตอนเหมือนกันในการที่จะค้นพบคล้ายๆว่าเราเป็นนักสืบเนาะอย่างเช่นเราอาจจะไปค้นพบแผนที่เราก็เลยทราบว่าแต่ก่อนรถมันเข้ามาได้หรือว่าจากการอ่านมันทำให้เราทราบว่าบ้านนี้เคยทำอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะคะเป็นหมากดิบพลูสดเป็นหมากดิบพลูแห้งเพราะเราเจอบ่อน้ำอย่างนี้ค่ะหรือเราพบจากการที่เราเปิดหน้างานแล้วเช่นช่วงที่เราซ่อมหลังคานะคะเราจะพบเศษกระเบื้องดินเผานะคะทิ้งกระจัดกระจายอยู่เหนือฝ้าเพดานมันก็เลยทำให้เราสันนิษฐานได้ว่าแต่ก่อนบ้านตั้งแต่แรกสร้างนี่อาจจะมุงด้วยกระเบื้องดินเผาใช้วัสดุในท้องถิ่นที่หาได้ด้วยค่ะแล้วก็ช่วงที่เราเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาเนี่ยค่ะก็เลยเลือกใช้กระเบื้องว่าวเหมือนเดิมกระเบื้องซีเมนต์ก็ยังคงขนาดไว้เหมือนเดิมคือ9นิ้วกับ13นิ้วเนื่องจากถ้าเราเปลี่ยนเป็นวัสดุอื่นไปเลยเนี่ยเราก็ต้องมาจัดระแนงใหม่หมดแต่จริงๆก็มีการจัดระแนงเพราะว่าระยะของขอเกี่ยวค่ะกระเบื้องว่าวเนี่ยมันไม่เหมือนกันก็ต้องมีการจัดโครงสร้างไม้ที่เป็นโครงสร้างที่แขวนกระเบื้องเนี่ยใหม่ทั้งหมดอาจจะต้องถี่ขึ้นหรือกว้างขึ้นใช่ตามขนาดของกระเบื้องที่เราใช้แล้วก็อันนี้ก็ด้วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องของวัสดุเนื่องจากโครงสร้างหลังคาทั้งหมดเป็นไม้สักมันก็จะใช้เงินในการบูรณะเนี่ยค่อนข้างเยอะเราก็มีการนำเหล็กเข้ามาช่วยเราก็ทำการเลาะสภาพไม้ระแนงที่ยังพอใช้ได้แข็งแรงเนี่ยเอามาจัดเรียงกันในส่วนใหญ่ทั้งหมดและส่วนที่เหลือเราก็จะใช้เป็นเหล็กคือเราไม่ใช้ไม้กับเหล็กผสมกันนะคะเราจะจัดโซนมันใหม่ก็คือไม้ก็ไม้ทั้งปีกทิศใต้ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศเหนือนะคะส่วนทิศตะวันตกจะใช้เป็นระแนงเหล็กทั้งหมด
ก็คือเข้ามาช่วยซึ่งส่วนตรงเนี้ยไม่มีใครเห็นนะคะเพราะว่าเป็นหลังคาที่มีฝ้าเพดานอยู่ด้านล่างค่ะครับจริงๆนี่ก็ถือว่าเป็นอินโทรแล้วกันนะคะว่าในแง่ของการอนุรักษ์ที่พี่ภูมิได้รางวัลเนี่ยมันมีดีเทลเยอะมากแล้วบางทีเราต้องผสานวัสดุใหม่เก่าผสมกันส่วนไหนที่คนเห็นมันต้องโชว์คนต้องสัมผัสได้อยู่ใกล้ตาก็จะใช้วัสดุเดิมค่ะที่เดิมๆที่ใช้ส่วนที่คนไม่เห็นไม่ได้สัมผัสถึงเราก็จะใช้วัสดุสมัยใหม่ที่เห็นคือหลังคาตรงด้านนี้กับหลังคาปีกนกเล็กๆเหนือหน้าต่างตรงนี้เป็นไม้เทียมทั้งหมดตีซ้อนเกล็ดมันได้แต่มองนะไม่ได้สัมผัสเราก็เลยใช้วัสดุทดแทนเข้ามาช่วยทำให้การเมนเทนแนนซ์การบำรุงรักษามันน้อยส่วนกลางซึ่งเป็นทางเข้าหลักของบ้านเนี่ยสมัยก่อนจะเป็นกระเบื้องลอนเล็กนะคะก็เราก็เปลี่ยนเป็นไม้เทียมเหมือนกันแต่ว่าตีซ้อนเกล็ดมันก็จะดูเรียบไปเลยค่ะในความกลมกลืนของบ้านก็รู้สึกว่ามันเหมาะสมกว่าแต่ว่ามันก็แลกด้วยการที่เราต้องเมนเทนแนนซ์ทุกปีหรือ2ปีค่ะเพราะว่าเนื่องจากหลังคามันไม่ได้ชันนะคะมันก็จะมีปัญหาการรั่วซึมได้ง่ายครับจริงๆเรื่องพวกนี้ก็คือต้องคิดกลับไปกลับมาระหว่างความสวยงามการใช้งานที่เวิร์กแล้วก็การเมนเทนแนนซ์ด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะอันไหนจะเอาอันไหนนำอันไหนรองอย่างนี้นะครับใช่ค่ะโอเคฮะเดี๋ยวให้พี่พุ่งพาเข้าไปดูในบ้านต่อนะครับค่ะเชิญค่ะดีสวยงามมากครับพี่พงศ์ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ส่วนแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนของเช็คอินรูมนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากให้พี่พงศ์พูดถึงแปลนในภาพรวมก่อนเพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าตัวอาคารที่เรามาดูเนี่ยมันแบ่งออกเป็นพื้นที่กี่ส่วนแล้วก็มีกี่ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยมีการวางแปลนยังไงบ้างซึ่งเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆไล่ดูกันไปทีละจุดนะครับว่าจริงๆเป็นห้องอะไรครับตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยพี่จะเรียกว่าตรงนี้เป็นกลุ่มอาคารเนาะมันจะประกอบด้วยอาคาร2หลังคือเรือนหลังหน้าที่ติดกับคลองกับเรือนอีกหลังนึงซึ่งติดกับถนนแล้ว2เรือนนี้วางขนานกันแบบนี้นะคะแต่ว่ามีการเชื่อมพื้นที่การใช้สอยส่วนหนึ่งเพื่อให้2เรือนนี้มันต่อเนื่องกันทั้งทางด้านล่างกับด้านบนมันก็เลยเกิดเป็นคอร์ดข้างในขึ้นนะคะถ้าเกิดว่ามองแปลนมันก็จะเป็นเหมือนกับอาคารตัวยูที่มีคอร์ดอยู่ตรงกลางนั่นเองใช่ค่ะซึ่งคอร์ดเนี่ยเล็กนิดเดียวนะคะกว้าง3.50 เมตรแล้วก็ลึกประมาณสัก11 เมตรแต่มันก็ให้ impact ที่ดีอะค่ะเหมือนเป็นคอร์ดในบ้านด้วยเสียงของน้ำอะไรเงี้ยด้วยเนาะคือบ้านเนี่ยให้คิดง่ายๆเหมือนกับครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งที่ขยายความต้องการในการใช้สอยอาคารก็เพิ่มขึ้นเรือน2หลังเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างพร้อมกันนะคะเรือนหลังเนี้ยที่เรากำลังยืนอยู่เนี่ยซึ่งเป็นเรือนที่ปลูกก่อนนะคะเป็นเรือนที่อยู่ใกล้กับคลองเนี่ยถูกปลูกก่อนในฐานะเป็นเรือนพักอาศัยนะคะคือด้านล่างก็จะแบ่งเป็น3ห้องก็เป็นส่วนกลางนะคะก็มีห้องทานข้าวมีห้องเหมือนกับห้องนั่งเล่นนะคะห้องสารพัดประโยชน์ซึ่งใช้ได้หลายๆโอกาสเนี่ยแล้วด้านบนก็จะมีห้องนอน2ห้องแล้วตรงกลางก็คล้ายๆจะเป็นห้องพักนะคะแล้วก็พอครอบครัวนี้ขยายขึ้นเขาก็มีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นก็เลยเกิดอาคารอีกหลังนึงซึ่งอันนี้เป็นการสันนิษฐานนะคะไม่รู้ว่าจะถูกต้อง 100% หรือเปล่าแต่เหมือนถูกสร้างขึ้นเพื่อการทำงานมากกว่าเพราะลักษณะของแปลนเนี่ยมันจะเป็นแปลนแบบเปิดโล่งนะคะคือเป็นทางชั้นไม่ได้แบ่งเป็นห้องเป็น open plan ใช่เป็น open plan คือทางด้านล่างน่าจะเป็นส่วนที่เป็นส่วนทำงานและด้านบนน่ะอันนี้ทราบมาจากลูกหลานที่ของสกุลจูโตว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นห้องสมุดนะคะก็เป็นบ้านพักอาศัยกับทำงานซึ่งก็เป็นการ work from home มาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วครับแต่พอพี่หุงเปลี่ยนมาเป็นโฮสเทลเนี่ยในส่วนของอาคารที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยชั้นล่างก็ยังคงเป็นเหมือน common area เป็นพื้นที่ส่วนกลางอยู่เป็นพื้นที่ใช้ร่วมกันตรงกลางก็เป็นห้องเช็คอินแล้วก็คล้ายๆมิวเซียมเล็กๆที่พี่ทำให้สกุลจูโตจะได้รู้เรื่องราวว่าปลูกสร้างเมื่อปีไหนแล้วก็ห้องนึงก็จะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็อีกห้องนึงก็จะเป็นห้องทานข้าวค่ะครับแล้วก็ด้านบนมีห้องพัก2ห้องใช่ครับส่วนอีกอาคารหนึ่งก็จะมีห้องพักแค่2ห้องด้านบนนะครับห้องพักทั้งหมดจะมีแค่4ห้องจะอยู่ด้านบนทั้งหมดแล้วก็ด้านล่างก็พี่จะอาศัยอยู่ที่บ้านนี้อยู่ด้านล่างของตึกนู้นค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่พงษ์พาไปดูส่วนนี้ต่อนะครับค่ะ
จากเช็คอินรูมนะครับตอนนี้พี่คุ้งก็พามาห้องข้างๆกันก็จะเป็นห้อง living นะครับซึ่งจริงๆห้องนี้เนี่ยสามารถเข้าได้จากหลายทางเลยนะครับเมื่อกี้จริงๆถ้าเกิดเราเดินเข้าบ้านมาเนี่ยบริเวณมุกทางเข้าด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่ามันแยกออกไป3ห้องเลยจะเข้าห้องนี้โดยตรงเลยก็ได้เข้าเช็คอินรูมก็ได้นะครับหรือจะเข้าห้องทานข้าวก็ได้แล้วก็จะมีประตูที่เข้าจากเช็คอินรูมได้โดยตรงรวมถึงมีประตูที่ออกไปยังส่วนของคอร์ดกลางได้ด้วยและจุดหนึ่งที่น่าสนใจในห้องนี้ก็คือจะมีบันไดที่พาขึ้นไปสู่ชั้น2นะครับและฟอร์มบันไดเองก็โค้งด้วยนะฮะเราจะเห็นว่าด้านหลังก็มีอีก1บันไดด้วยครับพี่คุ้งอันนี้พี่คุ้งคิดว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงฮะระหว่างบันได2อันนี้ครับกลุ่มบ้านนี้ค่ะมีบันไดทั้งหมด3จุดนะครับก็คือในแต่ละตึกจะมีบันไดหลักนะคะก็คืออันนี้เป็นบันไดหลักของตึกเรือนที่ติดริมคลองส่วนบันไดหลักของตึกที่ติดถนนก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะมีบันไดเล็กๆอันนึงระหว่าง2ตึกตรงนี้เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นบันไดสำหรับแม่บ้านเพราะบันไดอันนี้ใกล้ครัวกับพื้นที่ที่แม่บ้านพักอาศัยนะคะแล้วบันไดมีลักษณะเล็กแล้วค่อนข้างชันนะครับใช่ค่ะแล้วบันไดที่สวยๆตรงนี้ค่ะก็จะเป็นบันไดนายนะคะก็คือมีลักษณะลูกนอนที่มันกว้างแล้วก็เดินสบายกว่าคือเป็นบันไดที่มีความแกรนด์กว่านะใช่ทีนี้ในส่วนของห้องนี้โดยฟังก์ชันก็คือจะเป็นห้องที่แขกสามารถจะมานั่งดูทีวีนั่งพักผ่อนได้นะครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่เมื่อกี้มีคุยกับพี่คุ้งแล้วพี่คุ้งก็เล่าให้ฟังคือเรื่องของการจัดการเรื่องโครงสร้างซึ่งสำคัญมากๆนะฮะจะอยู่บริเวณนี้เดี๋ยวเราชวนพี่คุ้งมาดูแล้วก็มานั่งพูดคุยกันนะครับค่ะวิธีที่พี่ซ่อมบ้านเนี่ยค่อนข้างจะไม่ใช่ปกติอย่างที่ทำกันเพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมหรือบริบทที่เรามีข้อจำกัดทางด้านการเงินเราก็เป็นการซ่อมอาคารเนี่ยจากข้างนอกเข้ามาข้างในที่มีการเปลี่ยนหลังคากระเบื้องเนี่ยก่อนนะคะที่จะเช็คอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นกับโครงสร้างอาคารเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักของกระเบื้องหลังคาซึ่งผลิตใหม่เนี่ยมันมากกว่าของเดิมสิ่งที่พบก็คือว่ามันมีการซุดตัวเล็กน้อยนะคะของอาคารทำให้ผนังด้านนี้มันโก่งอะค่ะมันมีการยุบตัวเล็กน้อยจนทำให้หน้าต่างเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะคะน่าจะเป็นผลมาจากกระเบื้องหลังคาที่เปลี่ยนเป็นของรุ่นใหม่ก็เลยต้องมีการเพิ่มเสริมกำลังการรับน้ำหนักของโครงสร้างไม้แล้วก็มีการเอาเหล็กเข้ามาช่วยนะคะอย่างด้านหลังแก๊ปเลยเนี่ยมันมีเหล็กรางนะคะซึ่งประกบชนกับเคล้าของเสาไม้นะคะแต่ว่าไม่ใช่ตัวหลักนะตัวหลักเนี่ยจะอยู่แค่หัวกระท้ายนั่นเองและเป็นคานช่วงยาว5 เมตรกว่าคราวนี้ตรงกลางมันจะมีโครงสร้างของเสาไม้แต่เป็นตัวเล็กหน่อยคราวนี้เราก็เลยใช้เหล็กนะคะเหล็กรางประกับเข้าไปและเย็บเพื่อให้เหล็กเนี่ยช่วยเพิ่มกำลังในการรับน้ำหนักของโครงสร้างไม้ก็แก้ตรงนี้ก่อนทำให้ระยะของคานเนี่ยมันสั้นลงจาก5 เมตรกว่าก็เหลือ2 เมตรกว่าแต่ก็มันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะเสาไอ้ผนังหน้าต่างนี้มันเปิดไม่ได้ก็เลยคิดว่าน่าจะเพิ่มกำลังรับน้ำหนักช่วงตรงนี้เพื่อให้หน้าต่างนี้มันเปิดได้ก็ตัวเคล้าของกรอบหน้าต่างนะคะเป็นเคล้าเล็กที่มันวิ่งตั้งแต่พื้นนะคะคานพื้นจนถึงคานชั้น2อ่ะซึ่งมันเป็นตัวนิดเดียวเองค่ะก็มีการใช้เหล็ก2 ตัวนะคะเข้ามาประกบเพื่อช่วยในการรับน้ำหนักตัวนี้คือตัวหล่อนะคะเป็นกล่องไม้ใช้เหล็กราง2 ตัวประกบเพื่อช่วยโครงเข้าหน้าต่างในการรับน้ำหนักคราวนี้หน้าต่างเปิดได้แล้วแล้วเราก็แค่มาดูเรื่องความสวยงามว่าเราจะซ่อนมันยังไงให้ดูรู้สึกว่าไม่แปลกประหลาดอันนึงคือเราใช้สีเข้ามาช่วยนะคะก็คือเหล็กที่ใช้กับกล่องไม้ที่ปิดแล้วก็ทาสีเดียวกับผนังให้ดูเนียนกันเลยค่ะใช่ค่ะซึ่งถ้าสมมติเรามองในรายละเอียดก็จะเห็นว่าหน้าต่าง2 อันนี้มันไม่เหมือนกันเลยทีเดียวตัวนั้นไม่มีปัญหาเราก็ไม่ใช้มันมีปัญหาตัวนี้แต่ว่าทำยังไงให้มันรู้สึกกลมกลืนครับคือจริงๆต้องบอกว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะมีหลายมุมที่ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดูสวยงามปกติดีแต่ว่ามันผ่านการที่เราจัดการเรื่องของโครงสร้างหรือมีการซ่อนเรื่องงานระบบอะไรต่างๆไว้ด้วยซึ่งถือว่าก็เป็นดีเทลที่ผมว่าก็เป็นหนึ่งสิ่งในงานอนุรักษ์ที่มันต้องถูกคิดด้วยใช่ค่ะครับหรืออย่างอีก1ดีเทลที่อยากให้ทุกคนเห็นก็คือตัวหน้าต่างนะครับมันจะเป็นหน้าต่าง2 ชั้นแล้วก็ชั้นนอกเนี่ยยังคงเป็นภาพลักษณ์เดิมแต่ส่วนชั้นในเองพี่ก็จะเปลี่ยนให้บางส่วนเป็นกระจกบ้างถ้าต้องปิดแอร์ใช่ไหมฮะหรืออย่างบางส่วนนี้ก็เป็นมุ้งลวดเพื่อกั้นยุงอะไรแบบนี้นะครับค่ะห้องพักแขกที่มีการติดแอร์ค่ะหน้าต่างชั้นที่2ที่ถูกเพิ่มเข้าไปก็จะเป็นกระจก
นะคะเพื่อเชื่อมโยงกับภายนอกแล้วก็กันแอร์ออกพวกช่องระบายอากาศซึ่งด้านบนก็จะแตกต่างกับข้างล่างเป็นไม้ฉลุลายนะคะด้านบนเนี่ยมันจะเป็นการสานไม้อีกแบบหนึ่งก็จะมีการทำหน้าต่างกระจกเข้าไปเติมเต็มเพื่อไม่ให้แอร์มันออกถ้าสมมุติว่าเราไม่เปิดแอร์ข้างบนแต่เราก็ยังสามารถจะกระทุ้งเพื่อเปิดตัวกระจกเนี่ยออกให้มันสามารถจะมีการระบายอากาศโดยธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะครับโอเคครับงั้นจากตรงนี้เดี๋ยวให้พี่วงพาขึ้นไปดูชั้น2ของอาคารนี้หน่อยนะครับเชิญค่ะก็ขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับพี่พงษ์เมื่อกี้ตอนที่เราเดินมาเนี่ยจะเห็นว่าแปลนชั้น2ก็ยังคงแบ่งออกเป็น3ส่วนเหมือนชั้นล่างเลยนะครับพอขึ้นบันไดมาจะเจอกับห้องพักห้องแรกก่อนซึ่งอันนี้จะเป็นห้องที่ชื่อว่าห้องนกฮูกนะครับแล้วก็พื้นที่ส่วนตรงกลางนี่จะเป็นห้องพระกับห้องน้ำอยู่ด้านหลังแล้วก็ฝั่งตรงนี้ครับก็จะเป็นอีกห้องพักอันนี้เป็นห้องกว้างนะครับคือง่ายๆคืออาคารหลังนี้แบ่งเป็น2ห้องพักนะคะแล้วก็ห้องตรงกลางกับเป็นห้องพักส่วนด้านหลังห้องพักก็เป็นห้องน้ำของแต่ละห้องนะคะคราวนี้ด้านห้องพระเนี่ยเราจะหันไปทางด้านทิศตะวันออกซึ่งด้านหลังเป็นห้องน้ำปกติเราก็จะไม่ค่อยเอาของสูงกับของต่ำมาชนกันเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเหตุผลของความเชื่อความเหมาะสมคราวนี้เราก็เลยต้องแยก2พื้นที่2ห้องนี้ออกจากกันมันก็เลยเกิดเป็นห้องเก็บของเล็กๆซึ่งขวางระหว่างห้องพระกับห้องน้ำ2ห้องนะคะของเดิมคือไม่มีห้องน้ำใช่ไหมพี่ไม่มีแต่ห้องน้ำแต่ก่อนห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกบ้านทั้งหมดนะคะแต่ก่อนมันจะเป็นคอริดอร์มันจะเป็นส่วนทางเดินเฉยๆแล้วก็มีผนังอยู่พี่ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องเลื่อนผนังเดิมก็คือเลาะเป็นไม้ทีละชิ้นเลยค่ะเลาะออกมาแล้วก็ขยับผนังเดิมน่ะให้ถอยเข้าไปเพื่อที่จะเพิ่มห้องเล็กๆเป็นห้องเก็บของขึ้นมาเพราะฉะนั้นผนังที่เห็นทั้งหมดนี่คือผนังใหม่นะคะซึ่งทำมาจากประตูเก่านะคะแล้วก็มีการใส่กระจกอะไรเงี้ยแสดงว่าแนวผนังเดิมก็อาจจะอยู่แนวผนังอาจจะอยู่ประมาณตรงนี้เลยใช่ไหมใช่แต่ก่อนทางเดิมมันล้นเข้าไปมันใหญ่มากแล้วก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วก็ทำเป็นห้องพักก็จะเกิดห้องเก็บของเล็กๆด้านหลังค่ะมุมตรงด้านนู้นนะคะพี่ก็จะทิ้งร่องรอยของแนวผนังเดิมที่เราได้ทำการเลาะไม้ทีละชิ้นนะเพื่อที่จะผลักเข้าไปแล้วก็สร้างผนังใหม่ขึ้นมาให้เป็นห้องเก็บของเล็กๆเนี่ยก็ตรงนั้นก็จะเก็บไว้แล้วก็ติดป้ายเผื่อว่าใครสนใจจะได้ทราบว่านี่มันรอยอะไรแล้วมันก็จะเห็นการเปรียบเทียบระหว่างรอยเดิมซึ่งเป็นไม้ดิบๆเนี่ยค่ะกับผนังที่เราทาสีเข้าไปใหม่รวมตรงนี้ด้วยก็จะเห็นสีผนังเดิมของบ้านหลังนี้ชั้นแรกซึ่งเป็นสียาไม้สีเขียวเราก็ติดป้ายไว้เหมือนกันว่าตัวนี้น่ะเป็นสีชั้นแรกแล้วก็จะเห็นเทียบกับสีปัจจุบันที่เราใช้ค่ะครับโอเคครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจอยากให้พี่วุ้งพูดอีกทีนึงตอนแรกเราคุยกันตอนที่เราอยู่ด้านล่างนะครับพี่วุ้งบอกว่าตรงนี้มันเป็นลักษณะแบบเวเนเชียนนะครับซึ่งหน้าต่างที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีการเปิดหลากหลายรูปแบบมากเปิดบนเปิดล่างก็ได้แล้วก็มีทั้งบานเกล็ดเป็นบานกระทุ้งได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวลองให้พี่วุ้งโชว์ให้ดูนิดนึงนะครับลองดูมันก็มีวิธีการเปิดหลายแบบเนาะเป็นหน้าต่างช่วงบนกับช่วงล่างเช่นสมมุติว่าเราปิดหน้าต่างช่วงล่างคนจากข้างนอกเขาก็จะไม่เห็นเหล็กหล่อนี้เราก็จะเปิดจากช่วงบนแต่วันนี้ที่เปิดให้ดูคือเปิดเต็มนะคะมันก็เป็นเหมือนลูกเล่นอ่ะของบ้านซึ่งแต่ละวันก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเช่นตอนนี้นะคะเราก็จะเปิดข้างล่างแล้วเราก็จะปิดข้างบนนะคะซึ่งเป็นบานเปิดคู่ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นแบบเนี้ย3ช่วงนะคะบานหน้าต่าง3ช่วงมันก็สามารถจะเปิดเป็นบานกระทุ้งก็ได้ในวันที่แบบอาจจะฝนตกน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็เปิดเป็นบานกระทุ้งแบบนี้นะคะอย่างนี้ทุกบานมันก็จะให้ร่มเงาได้ประมาณนึงกันฝนได้เล็กน้อยนะคะหรือว่าเราจะเปิดเป็นแค่เหมือนกับว่าคอยดูอะค่ะว่ามีใครมาเราก็เปิดแค่เป็นชัตเตอร์แบบนี้นะคะเพราะนั้นมันก็จะมีรูปแบบของการเปิดเนี่ยหลากหลายค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือพี่คุ้งเก็บดีไซน์เดิมไว้หมดเลยค่ะอันนี้แค่ทำสีตอนที่ทำการบูรณะก็ต้องเลาะหมดเลาะออกมาเป็นแล้วก็เราไปลอกสีข้างล่างพวกบานพับพวกนี้คือเปลี่ยนใหม่นะคะแค่นั้นเองนอกนั้นก็คือเหมือนเดิมครับในส่วนของเหล็กหล่อก็เป็นอีกหนึ่งเอลิเมนต์ที่น่าสนใจนะครับตรงนี้ก็จะเห็นทั้งในส่วนของการตกบริเวณนี้แล้วก็
อย่างด้านข้างก็มีด้วยใช่ไหมฮะใช่ค่ะมันเป็นวัสดุที่เราผลิตไม่ได้อยู่ ครับ ในสมัยนั้นเนาะก็เป็นวัสดุนำเข้า ครับ นะคะแล้วคาดว่าน่าจะนำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะก็เก็บไว้ทั้งหมดโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ก็ให้พี่พงษ์พาเข้าไปดูภายในห้องพักนะครับค่ะเข้ามาในห้องพักที่ชื่อว่าห้องกวางแล้วนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่พี่อุ๊มมีบอกแล้วว่าเห็นวิวไปทางคลองเป็นห้องที่มีพื้นที่เยอะที่สุดแล้วก็เป็นห้องเดียวที่มีหน้าต่างที่จะมองไปทางด้านคลองบางกอกใหญ่ครับซึ่งถือว่าสเปซนี้ก็กว้างแล้วก็ฝ้าเพดานสูงโปร่งมากนะครับค่ะก็3.20 เมตรค่ะครับส่วนที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นงานออกแบบใหม่นะคะคือตรงนี้ทำเป็นตั่งเพิ่มขึ้นมาเราสามารถจะจัดที่นอนได้อีก2คนตรงนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เข้าพักเขามาเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะเป็นห้องเตียงคู่แล้วก็เป็นห้องครอบครัวได้ด้วยนะคะถ้าไม่ได้ใช้เป็นเสริมเตียงเราก็จะเป็นที่นั่งสบายๆตรงนี้ค่ะแล้วก็ให้วิวไปมองไปที่คลองส่วนการตกแต่งที่เห็นที่ผนังรวมถึงสีเนี่ยก็คือเป็นสีที่ทำให้ห้องนี้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะห้องนี้ตัวเฟรมกรอบหน้าต่างนี่ก็เรียกว่าเป็นของใหม่เป็นการตกแต่งเพื่อพี่ก็ได้กรอบแพทเทิร์นของช่องฉลุสำหรับการระบายอากาศของด้านล่างขึ้นมาไว้ที่ชั้นบนด้วยคุ้นๆอยู่ใช่แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ใช้มันไม่ได้ใช้เพื่อการระบายอากาศตรงนี้คือเป็นแค่หน้าต่างเฉยนะคะก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการตกแต่งที่เราทำเพิ่มขึ้นมาค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าสิ่งที่พี่ฮุ้งเพิ่มเติมเข้ามาก็คือการที่มีห้องน้ำนะฮะโดยที่ห้องน้ำเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางด้านหลังห้องพักที่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วก็ห้องนี้เองจะเป็นห้องพิเศษที่มีอ่างน้ำให้ด้วยใช่ก็เป็นส่วนแยกส่วนระหว่างส่วนอาบน้ำกับส่วนอ่างอาบน้ำค่ะครับแล้วก็ห้องนี้ก็เป็นห้องที่มี2ประตูด้วยค่ะครับประตูบานนี้ถ้าเปิดออกไปก็คือจะเป็นส่วนของระเบียงชั้น2ทางเชื่อมที่จะไปอีกตึกนึงตรงนี้ก็เป็นประตูที่มันลงไปที่บันไดหลักนะคะก็เดี๋ยวให้พี่ฮุ้งพาไปดูนะครับว่าจากอาคารนี้เราเชื่อมไปอีกอาคารนึงจะเป็นยังไงนะครับค่ะเราออกจากห้องกว้างมานะครับก็จะมาเจอกับส่วนของระเบียงนะครับแล้วก็ทุกคนจะเห็นแล้วว่าตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของขอบนะฮะซึ่งทั้งชั้น1ชั้น2เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือจะมีเป็นคอริดอร์ยาวๆเป็นแบบตัว L แบบนี้นะครับเพื่อเชื่อมคอนเนคไปยังอีกอาคารเชื่อมระหว่าง2ตึกค่ะอย่างการดีไซน์พื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยนอกจากห้องกว้างจะออกได้ห้องนู้นก็ออกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นบันไดที่พี่ฮุ้งมีการเล่าให้ฟังว่าเป็นบันไดสำหรับอาจจะเป็นเมดหรือคนใช้ในบ้านขึ้นมานะครับก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแค่เป็นเรื่องของการซ่อมหลังคานะคะแล้วก็ทาสีเท่านั้นเองแล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะกว้างนะคะก็คือเป็นระเบียงสำหรับเดินผ่านจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแล้วก็สามารถจะนั่งเอกเนกอยู่ข้างนอกได้พื้นที่ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นคล้ายๆระเบียงภายนอกสำหรับทั้ง2ห้องนะคะส่วนของงานตกแต่งต่างๆอย่างราวกันตกตรงนี้ฮะด้วยดีไซน์ของเขาไม่ว่าจะเป็นอาคารนี้กับอาคารนั้นก็คือของเดิมเลยใช่ไหมครับค่ะซึ่งก่อนที่จะทำการบูรณะเนี่ยตามการใช้งานจริงอ่ะมันมีนกมาตอนกลางคืนเราก็จะเห็นเป็นเฟรมไม้แล้วก็เป็นกรุมุ้งลวดกรงไก่ปิดทั้งหมดอ๋อนี่ของเก่าใช่ของเก่าเป็นอย่างนี้แต่ว่าของใหม่พี่ก็เลาะในส่วนนี้ออกนะคะก็ทิ้งไว้แต่โครงสร้างหลักๆค่ะก็ให้เปิดเห็นวิวเต็มที่ใช่ตรงนี้ก็เป็นแค่ขัดทำสีเฉยๆแต่เห็นพี่ฮุ้งบอกว่ามีแบบค้างคาวบินผ่านมาด้วยมันจะไปช่วงพลบค่ำอะค่ะช่วงเย็นๆสักประมาณฟ้าเริ่มมืดมันก็จะมีมันอาจจะเป็นทางเดินของค้างคาวนะทางบินเขาก็จะบินทะลุหน้าต่างตัวนี้ค่ะมาแล้วก็ออกผ่านคอร์ดทะลุไปแต่เป็นช่วงเวลาสักแบบครึ่งชั่วโมงนึงของทุกวันค่ะครับโอเคครับแล้วก็จากตรงนี้เนี่ยพอเราจะเชื่อมไปอีกอาคารนึงอ่ะก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนระดับนะครับทั้งชั้น1ชั้น2เลยระดับของพื้นชั้นนี้มันแค่80เซนแต่ชั้นนึงมันจะถูกยกขึ้นไปประมาณเมตรกว่าอาคารหลังนู้นก็จะสูงกว่าเพราะนั้นมันก็จะมีบันไดไม้ตัวนี้ค่ะเพื่อที่จะเปลี่ยนระดับระหว่าง2อาคารครับค่ะแต่ว่าจุดที่น่าสนใจอยากให้พี่ฮุ้งเล่าถึงการดีไซน์ของฝ้าจะเห็นว่ามันดูเหมือนจะคล้ายกันนะฮะแต่จริงในดีเทลอ่ะมีลูกเล่นที่ต่างกันค่ะ
รายละเอียดของฝ้าเพดานก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เรารู้ว่าอาคารน่ะมันไม่ได้ถูกสร้างพร้อมๆกันคืออาคารหลังนี้สร้างก่อนระบบฝ้าเพดานมันก็จะเป็นแบบนึงคือจะเป็นไม้หน้าประมาณสัก15นะคะวางเว้นร่องแล้วก็จะมีคิ้วด้านบนนะคะแต่ว่าอาคารนี้เป็นอาคารที่สร้างทีหลังฝ้าเพดานก็แตกต่างกันอันนี้ก็คือเป็นไม้กระดานเหมือนกันวางเรียงๆกันแต่ว่าคิ้วจะเป็นคิ้วสามเหลี่ยมนะคะปิดอยู่ด้านล่างนะคะคือตีหลอกโค้งเหมือนเป็นหกเหลี่ยมตัดแต่จริงๆหลังคาคือเป็นหลังคาจั่วที่เชื่อมระหว่างอาคารนี้กับอาคารนี้แต่ลูกเล่นใช่เป็นตัวหลังคาคลุมระเบียงทางเดินที่เชื่อมอาคารแต่ลูกเล่นก็คือเราก็ทำฝ้าเป็นหกเหลี่ยมตัดนะคะแล้วก็มีคิ้วไม้สามเหลี่ยมตัวใหญ่ๆปิดรอยต่อของไม้กระดานฝ้าแต่ว่าพอเข้ามาในตัวอาคารเนี่ยก็เปลี่ยนไปคิ้วจะเล็กลงนะคะก็คือเป็นดีไซน์แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้มีการตกแต่งด้วยไม้ฉลุลายนะคะซึ่งเป็นลายเดียวกับเชิงชายคาที่ตรงทางเข้าหลักแต่ว่าอันเนี้ยเขาเอามาใช้ในส่วนตกแต่งค่ะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นระบบหน้าต่างเองจะเห็นว่าตรงนี้เป็นบานเปิดคู่และสามารถกระทุ้งบานได้แต่ว่าอาคารที่เป็นส่วนบ้านพักอาศัยเริ่มแรกที่สร้างก่อนจะเป็นบานไม่สามารถกระทุ้งได้จะเป็นบานเกล็ดระบายอากาศช่วงบนแล้วก็เป็นลูกฟักทึบด้านล่างแต่พอสร้างใหม่ลูกเล่นก็มากขึ้นเช่นเปิดช่วงบนกระทุ้งได้อันนี้ก็คือเป็นยาวจากพื้นจนถึงไม่ใช่แค่หน้าต่างช่วงเดียวนะจะคือเปิดตั้งแต่พื้นจนถึงข้างบนแล้วก็จะโชว์ลูกกรงก็จะเห็นว่ามีลูกเล่นมากขึ้นแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าเราสามารถจะศึกษาแล้วก็แบบแกะรอยดูได้นะใช่เป็นนักสืบมันน่าจะไม่ได้สร้างมาพร้อมกันแน่มีการพัฒนาแบบเปลี่ยนเวอร์ชั่นไปหรืออะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวให้พี่พุ่งพาไปดูห้องพักเขาไปดูข้างในกันค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องพักที่ชื่อว่าห้องหมูนะครับซึ่งอาคารนี้เนี่ยก็จะมีอีก2ห้องพักก็คือห้องหมูกับห้องกบนะครับใช่ค่ะดีไซน์ของประตูมันจะมีความแบบจีนๆหน่อยนะฮะแล้วพอเข้ามาก็จะเห็นว่าก็จะมีเอลิเมนต์ตกแต่งที่พี่คงเลือกมาก็จะมันบ่งบอกถึงความเป็นจีนอยู่เหมือนกันค่ะพอดีว่าไปเดินตามร้านขายของเก่าอะค่ะแล้วเราก็ไปได้ประตูเก่าจีนมาก็เลยไอ้ตัวนี้มั้งอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราว่างั้นห้องทางตึกนี้เราทำเป็นเชิงตะวันออกดีกว่าเอาเป็นสไตล์จีนแล้วกันเพราะว่าประตูบานนี้เราได้มาพร้อมกับชุดหน้าต่างตัวนี้ที่มันเหลืออยู่ที่ร้านแล้วเราก็ซื้อมามีกรงนกด้วยที่ได้มานะคะเราก็เลยตัดสินใจว่าห้องนี้จะให้มันดูอุ่นๆนะคะเป็นสไตล์จีนก็มีผนังก็ทาสีแดงฝ้าเพดานก็แค่ขัดลอกจากสีของเดิมอะค่ะแล้วก็จบเลยไม่ทาเคลือบอะไรนะคะแล้วก็จะมีเสาอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆที่ทิ้งไว้ให้สำหรับผู้ที่อยู่ในห้องพักนี้ค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นชุดสวิตช์กับปลั๊กไฟเดิมนะคะก็ไม่ได้ทำอะไรจะเห็นแนวรังสายไฟไม้ซึ่งก็ถูกทำไว้อย่างดีนะคะก็เป็นกิมมิคเล็กๆสำหรับคนที่อยู่ที่ห้องพักนี้ค่ะคือจริงๆถ้าเกิดว่าเรามาพักที่นี่เนี่ยก็จะเห็นว่าในแต่ละมุมอ่ะพี่คงจะทำเหมือนลักษณะเหมือนเป็น exhibition ไปด้วยที่บอกเล่าเรื่องราวของอดีตนะฮะว่าแบบอันนี้เป็นของเดิมเลยนะอันนี้เราทำใหม่ครับค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกก็คือจริงๆแล้วชั้น2ของอาคารนี้อย่างที่พี่คงบอกคือเป็นเหมือนห้องหนังสือซึ่งจริงๆมันโล่งหมดเลยใช่ไหมอันนี้ก็คือเรามาแบ่งกั้นสเปซเองหมดเลยใช่ก็คือเป็น Open Plan แล้วก็แบ่ง2ห้องที่เหลือก็เป็นการตกแต่งภายในซึ่ง2ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เชื่อมต่อถึงกันได้ก็คือเป็นประตูภายในนะคะเป็นดับเบิลดอร์ค่ะช่วงบ่ายๆก็ฝนตกนะครับพี่ฮงวันนี้ตกทั้งวันเลยได้เห็นอีกบรรยากาศที่ก็มีความชุ่มฉ่ำฮะคำถามปิดท้ายที่อยากถามพี่ฮงเนี่ยอยากจะให้พี่ฮงแชร์มุมมองให้กับคนที่เขาอาจจะมีบ้านเก่าที่แบบอายุ100 กว่าปีแบบนี้นะฮะหรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ครับแต่เขามีแผนที่จะอนุรักษ์หรือว่ารีโนเวทซ่อมแซมบ้านว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นแก่นสำคัญในการที่เขาจะทำการอนุรักษ์บ้านก็คงต้องมาดูก่อนว่าเหตุผลที่เราอยากจะเก็บบ้านไว้เพราะอะไรเราเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่า
มันเป็นบ้านเก่าแล้วมันก็มีเอกลักษณ์ของเขาแล้วเราก็รู้สึกอยากจะเก็บ เพราะฉะนั้นในการซ่อมแซมหรืออะไรพวกนี้พี่ก็จะทำอยู่ในกรอบด้วยความเคารพนะว่าไม่ไปเปลี่ยนแปลงเขาจนมากเกินไปเหมือนเดิมบ้านนี้ยังมีจันทันมีกรมีแตมีข้างคาวมีระแนงแล้วก็เป็นหลังคามุงกระเบื้องก็คือคงความแท้ของระบบโครงสร้างหลังคาที่มีอยู่ส่วนอาคารอีกหลังหนึ่งอ่ะโครงสร้างไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่มีระบบแต่ระบบกรนะเขาเป็นจันทันแล้วก็เป็นระแนงและแขวนกระเบื้องเราก็ทำไปตามเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆโจทย์หรือกรอบนี้มันชัดเจนมากๆนะฮะมันจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าเราจะทำอะไรทิศทางไหนใช่คือถ้าสมมติว่าเราศึกษาของเดิมแล้วก็ทำต่อไปโดยที่ยังเก็บองค์ความรู้ของเดิมมาผสานกับของใหม่ไว้แล้วสุดท้ายเวลาถึงในอนาคตเราก็จะส่งต่อองค์ความรู้นี้ต่อไปเหมือนกันใช่เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเขาไปมากนักเพียงแต่ปรับให้เหมาะกับการใช้ชีวิตอยู่สมัยใหม่อย่างเช่นแบบอย่างที่เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยคือฝนตกเราก็ยังต้องวิ่งปิดหน้าต่างอันนี้คือไม่ได้เปลี่ยนเราไม่ได้ไปทำกันศาสตร์เพื่อที่จะว่าฝนตกฉันไม่ต้องปิดหน้าต่างก็ไม่ได้ไปถึงตรงนั้นทั้งที่จริงมันอาจจะสบายกว่าแต่เราก็ยังยอมคงวิถีแบบเดิมค่ะตรงนั้นก็คือแลกกันก็คงไม่ได้ทุกอย่างไม่งั้นบ้านมันก็คงจะถูกเปลี่ยนไปมากบางอย่างเราก็คงแล้วคิดว่ามันก็ไม่ได้ลำบากใช้งานได้ในยุคนี้อย่างสะดวกสบายแต่ก็คงไม่ได้100%ครับสุดท้ายแล้วผมว่าอย่างหนึ่งเลยคืออยู่ที่คนที่มาเป็นเจ้าของรุ่นต่อไปอย่างพี่ฮุงเองผมรู้สึกว่าโชคดีที่พี่ฮุงเป็นสถาปนิกแล้วพี่ฮุงมองเห็นคุณค่าของงานสถาปัตยกรรมอยู่ดังนั้นพี่ฮุงก็จะเลือกเก็บบางอย่างที่อาจจะใช้คำว่าเรามองแล้วว่ามันถูกต้องนะแล้วทำให้ของนี้มันก็ยังคงอยู่ต่อเนื่องไปกับคนยุคหน้าแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้พี่ฮุงตัดสินใจแบบเฮ้ยไม่เอาจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นง่ายหมดระบบที่มันเคยมีเป็นองค์ความรู้ของชาวบ้านหรือแบบไทยๆสมัยก่อนเราไปตัดมันออกเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราดีลีทมันทิ้งไปเหมือนกันนะใช่แล้วคนในอนาคตก็ไม่รู้แล้วว่ามันเคยมีตัวข้างๆอย่างนี้ด้วยเหรอใช่ค่ะคนเราอายุมันก็ไม่ได้ยาวเนอะแล้วก็อย่างบ้านหลังนี้ก็คือผ่านมาแล้ว4 รุ่นถ้านับรุ่นพี่ด้วยนี่ก็เป็นรุ่นที่5ซึ่งต่อไปเดี๋ยวมันก็จะเป็นรุ่นที่6อะไรเงี้ยถ้าทุกช่วงมันเปลี่ยนไปหมดก็ไม่รู้ผลลัพธ์มันจะไปออกยังไงเราก็แค่เป็นส่วนเล็กๆในสายโซ่ยาวๆแค่นั้นเองก็คือแค่จากบ้านเนี้ยเดี๋ยวก็ถูกส่งต่อไปอีกรุ่นหนึ่งรุ่นต่อไปมันก็น่าจะง่ายขึ้นนะเพราะว่าก็ได้ศึกษาแล้วก็พยายามบันทึกเอาไว้